วันนี้คอนเทนต์ง่ายๆสบายๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับทายเสียงร้องไห้จากคนในลูมิน่าคือไม่รู้เลยนะอันนี้นึกภาพไม่ออกเลยว่าทุกคนจะร้องไห้มายังไงให้ฟังบ้างน่าจะง่ายอยู่นะคอนเทนต์นี้แน่ใจนะไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อนแปลเสียงแรกทำไมเสียงน่าสงสารจังเลยพี่ซิลีนจำได้เขาร้องไห้จริงจังมาตอนแรกนึกว่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยแอบหลอนคือพอพูดมาแล้วก็แอบหลอนจริงฟังอีกทีหากคุณได้ยินเสียงนี้ในห้องของคุณตอนเวลา3:17 นาทีแสดงว่าเธอกำลังจะมาเอาชีวิตคุณแล้วนะแต่แบบเขาร้องไห้แบบจริงจังมากคลาส acting แล้วหนึ่งเธอกำลังต้องการยาสระผมคุณต้องรีบเอายาสระผมไปวางไว้ที่หน้าต่างของคุณก่อนที่คุณจะมีอันเป็นไปไหนเฉลยก่อนอันนี้ใช่แน่นอนเดี๋ยวต้องรอดูเลยอยากรู้เลยว่าวันนี้จะมีใครร้องไห้แบบจริงจังบ้างคาดหวังพี่รู้เหรอเดี๋ยวรอดูแล้วกันอันไหนของพี่รู้ไม่ใช่อันถัดไปของพี่รู้จริงนะเอาไปอันถัดไปคือพูดขาดคำหรือยัง พี่ซิลีนพี่ซิรู้โอ้โหชีวิตนี้คือแบบอาเจเขาเอางานอีซี่มาให้เรา ลูกหมาหงิงแล้วคือพี่รู้อะเวลาเขาแบบว่าจามหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาจามเสียงก็จะเป็นลูกหมาหงิงแบบนี้เลย นี่คูโมกุซูรุรุแล้วมันจะผิดได้ยังไงล่ะวันเนี้ยโอ้โหมันก็มีกันอยู่แค่8 คนเท่านั้นแหละเดี๋ยวดูสิปึ๊บแบบนึงขอโทษเมาเบิ้ลถือว่าไม่เห็นแล้วกันนะถือว่าไม่เห็นละไม่มีใครเห็นเอาใหม่เดี๋ยวเราจะทายกันใหม่ไม่มีใครเห็นนะรีเซ็ตแล้วไปฟังเสียงอันต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยจะคิดว่าเป็นเสียงใครไม่แต่จริงๆก็รู้นะอันเนี้ยแล้วเสียงใครไม่คุ้นเลยใช่ไหมแบบแรกใครพี่ชี่เหรอไหนดูสิมูแงเหมือนแอชี่ใช่แต่คล้ายๆพี่ชี่มูแงอาจจะเหมือนแต่ว่าไอ้ฮือข้างหลังไม่เหมือนโหนี่เป็นแบบว่าพอดีบุมีเก้าอี้พอดีเผื่อใครไม่เคยเห็นเมื่อกี้นี้แบบว่านั่งเก้าอี้ที่มันไม่มีพนักพิงแล้วมันแบบว่ามันเมื่อยก้นก็เลยแบบว่าเอาเก้าอี้ตัวนี้มานั่งนี่ปุ๊บคุ้นๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นวีทูเบอร์คนใหม่นะคะจากค่ายลูมิน่าหรือเปล่าคะทุกคนร้องไห้มากกุญแจไม่เจอมากินขนมไม่ได้ถ้าเกิดอยากกินขนมเนี่ยต้องอดทนไว้ก่อนนะฮะเพราะว่ายังไม่ถึงวันเดบิวต์เนาะ เดี๋ยวไปเสียงถัดไปเลยแล้วกันนะอันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ง่ายบุญรู้แล้วทุกคนทายคนลุกเลยเสียงผีร้องไห้ด่วนรีบฟังก่อนโดนลบเสียงผีร้องไห้ผีจริงๆนะพี่เลลินนะครับผมอันนี้ คามิวเลลินนะครับผมแล้วไปอันถัดไปเดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้พวกเธอไม่รู้หรอกคือบุเดาไว้ว่าน่าจะเป็นตัวซีเคทไม่มั่นใจว่าใช่ฟอร์ลินไหมหรือคนอื่นอีกรอเฉลยดีกว่าแล้วกันนะทุกคนอันนี้บุก็ไม่ชัวร์เหมือนกันปึ๊บฟอร์ลินโอเคเสียงฟอร์ลินเสียงฟอร์ลินไปถัดไปนะฮะชื่อใครวะมิกะถ้าให้บูเดาว่าเป็นมิกะรู้สึกว่าเป็นมิกะเดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งมีเสียงไอตอนท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าคือเป็นมิกะที่พยายามทำเสียงใหญ่หรือเปล่ารู้สึกมิกะใกล้สุดแต่ก็ไม่ใช่ไงใช่ปะถ้าเกิดจะเดาเป็นใครสักคนหนึ่งจะเดาว่าเป็นมิกะเนี่ยจะใกล้ที่สุดแหละแต่ว่ารู้สึกว่าไม่เหมือนมิกะแต่เฉลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องคาใจแล้วนะฮะมิกะบอกแล้วโอเคเรายังเดาถูกเอาไปถัดไปนะฮะเอาไปถัดไปโอ้โหไม่รู้เลยมั้งฮัลโหลไม่รู้เลยมั้งเสียงร้องไห้เหมือนเสียงลาเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นลาก็ได้นะคะแบบอาจจะเป็นเสียงของตัวละครลำก็ได้นะคะ
นี้คือไม่รู้จะแถไปไหนดีอ่ะเฉลยแล้วกันคนนี้อันนี้คือต้องตกใจไปเฮ้ยเป็นเสียงของพี่ชี่เหรอเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยให้ฟังอีกรอบใครบอกไม่เหมือนเลยฟังอีกรอบมาลองจินตนาการว่าเป็นหน้าลาใครสีซอนะไปกันต่ออันนี้ก็พอๆกันเมื่อกี้เลยและสั้นด้วยไงอันเนี้ยกระซิกเสียงนี้ดูเบี้ยวๆนะอันนี้อันนี้แบบว่าอุตส่าห์กระซิกมาให้ถึงได้ว่าอยู่เขาแบบว่ามาสั้นโอเคเฉลยสิดาริต้าเลดี้เบลนะต้องกระซิกไปไหนฟังอันต่อไปจะตั้งสติใหม่รีเซ็ตนะไปตั้งใจฟังนี่อันนี้ก็ชัดนะเอาจริงๆแล้วโอนะอันนี้ไม่ใช่เอมิอันนี้ไม่ใช่เอมิทำไมทุกคนคิดว่าเป็นเอมิหมดเลยอันนี้โคนะจังนะฮะเอมิจังร้องไห้อีกคนหนึ่ง โอเคไปเฉลยสิเสียงไอมันปลอมกันยากเลยสิเดี๋ยวรอบหน้ามาเอางี้ไหมทายเสียงไอจากในลูมิน่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องถูกสักข้อหนึ่งใช่ไหมมารู้กันว่าจะมีตัวสีเขียนไหมน่าจะไม่มีละน่าจะเป็นเอมิจังหรอเดี๋ยวนะมันไม่เหมือนเสียงเอมี่อ่ะเดี๋ยวจะหรือบูอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นเอมี่เพิ่งตื่นนอนหรือเปล่าเดี๋ยวขอฟังอีกรอบนึงเพื่อความแม่ใจผมรู้สึกมันไม่เหมือนเสียงเอมี่เลยว่ะฟังแค่นี้เหมือนเอมี่จังเสียงขึ้นจมูกคิดว่าถ้าเป็นเอมี่จังน่าจะเป็นเอมี่จังอัดตอนเพิ่งตื่นโจทย์ยากแบบนี้แต่เอาไว้ข้อสุดท้ายถ้าไม่ใช่เอมี่จะหามากใช่คือถ้าไม่ใช่เอมี่คือแบบแอบสูตรซีนีมาเลยล่ะเฉลยเอมี่จังโอเคว่าแล้วมันแปลกๆเอมิจังไม่มีอยู่จริงนะฮะเพราะว่าหน้าถัดไปมันคือ thank you เสียดายไม่มีบูคืออะไรให้บูแล้วแบบอย่างนี้มาเองเหรอเลยแมนต้าและบูเขียนเรียงความขอโทษเอมิสับมือกันเขียนเราขอโทษนะเอมิเราทุกคนรักเอมิมากคนดิ่งเอมิการันตี0 คะแนนใครดิ่งเอมิเนี่ยบอกแล้วไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้น